นี่จะเป็นการสปอยเรื่องไคจูหมายเลข8ตอนที่28หลังจากตอนที่แล้วที่รองหัวหน้าได้ฟันตัวไคจูหมายเลข10เป็นชิ้นๆมันก็ได้ทำการขยายร่างเพื่อเพิ่มพลังให้กับตัวเองจนทำให้ในตอนนี้ระดับของมันสูงถึง 9.0 และมันก็ได้ทำการโจมตีรองหัวหน้าแต่รองหัวหน้าก็หลบได้และได้ทำการพุ่งเข้าไปหามันอย่างไม่เกรงกลัวและใช้ท่ารูปแบบที่3คมดาบหวนกลับแต่ทว่าดาบมันก็สร้างความเสียหายได้ไม่มากพอและจุดสูตรของรองหัวหน้าก็ใกล้จะถึงขีดจำกัดเต็มทีแล้วในระหว่างนั้นเองตัวพวกลูกน้องไคจูก็ได้ทำการระเบิดพลีชีพแต่มันก็ไม่ได้ผลกับรองหัวหน้าในตอนนั้นรองหัวหน้าก็มาถึงข้างหลังของไคจูหมายเลข10แต่ตัวไคจูมันมีดวงตาที่ข้างหลังทำให้มันได้รู้การมาของรองหัวหน้าและได้หันหลังกลับมาต่อยรองหัวหน้าได้อย่างเต็มแรงและในที่สุดชุดสูตรของรองหัวหน้าก็มาถึงขีดจำกัดโอเคครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย